ตอนนี้เป็นที่ยุติแล้วนะครับว่ามีการโอนเงินเกิดขึ้นจริงกำแพงที่ทั้งสูงที่ทั้งหนานะครับคุณแสวงบุญมีก็เปรียบเสมือนพลทหารคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงตีนกำแพงแล้วก็มีดาบแล้วก็คอยฟาดฟันใครก็แล้วแต่ที่พยายามจะเอามาจะวิ่งหัวชนกำแพงทำลายกำแพงนี่ก็คุณแสวงบุญมีทำหน้าที่ของเขานั่นก็คือปกป้องกำแพงปกป้องกำแพงที่หัวกันมาเอาอย่างนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะวันที่ 9 สิงหาคมคุณไอติมได้เปิดหลักฐานเส้นเงินของคนใกล้ตัวของคุณสุขสำรวยนะก็คือคุณยานีสีฟ้านี่เป็นข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับที่ได้มีการโอนเงินไปอย่างเจ้าหน้าที่ของกกต.ท่านหนึ่งนะจำนวน13ครั้งรวมทั้งหมดเนี่ย860,000 บาทซึ่งกกต.ท่านนี้ชื่อว่าสุรชัยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งช่วงเวลาที่มีการโอนเงินให้คุณผู้ชมครับมันคาบเกี่ยวกับการเลือกสวล่าสุดเองนะครับประเด็นนี้เมื่อวานนี้นะคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ออกมาชี้แจงยอมรับนะบอกว่ามีการโอนเงินจริงแต่ยืนยันว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับคดีหัวสวแต่มันกลายเป็นว่าเป็นการยอมรับว่าคุณสุรชัยกำลังทำหน้าที่ที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการไต่สวนคำร้องคดีทุจริตเลือกตั้งสสเขต 1จังหวัดอำนาจเจริญในปี 66ซึ่งสุดท้ายผลการวินิจฉัยของกกต.ในคดีนั้นก็คือสั่งยกฟ้องคุณผู้ชมฮะนั่นหมายความว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสวแต่มันไปปูอีกแผลหนึ่งคือแผลสสใช่หรือไม่ไปกันใหญ่เลยฮะแล้วตกลงความโปร่งใสของที่มาของเงินมันคืออย่างไรแต่คุณไปเปิดว่ามันเกี่ยวข้องกับสวหรือเปล่าเขาบอกมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับสวนะแต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับสสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจคุณมองการอธิบายของคุณแสวงบุญมีอย่างไรครับครับเราเริ่มจากข้อเท็จจริงที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันและกกต.ยืนยันก่อนตอนนี้เป็นที่ยุติแล้วนะครับว่ามีการโอนเงินเกิดขึ้นจริงจากบุคคลชื่อคุณยานีไปถึงบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่กกต.พนักงานสอบสวนชื่อคุณสุรชัย13ครั้ง860,000 บาทในห่วงเวลาเมษายนถึงกรกฎาคมปี67อันนี้เป็นที่ยุติทีนี้กกต.พยายามจะบอกว่าเส้นเงินเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเลือกสวนะครับแต่ว่าเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสสเนี่ยสมมุติผมไม่ได้บอกว่าผมเชื่อนะแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาว่าทำไมผมยังไม่เชื่อแต่ลองเชื่อคุณแสวงก่อนลองเชื่อคุณแสวงกันก่อนว่ามันเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสก็ต้องบอกว่าคุณแสวงแถลงเพิ่มเติมเมื่อวานว่าเจ้าหน้าที่กกต.คนนี้เนี่ยคุณสุรชัยเนี่ยในช่วงที่มีเงินโอนเข้ามาเนี่ยคือช่วงเมษาถึงกรกฎาคม67เนี่ยเป็นกรรมการสอบสวนสำนวนหนึ่งเกี่ยวกับข้อร้องเรียนเรื่องการทุจริตเลือกตั้งในเขต 1อำนาจเจริญซึ่งเขต 1อำนาจเจริญคือสสปัจจุบันก็คือคุณสุขสมรวยนะครับและผู้ถูกกล่าวหาในคำร้องนั้นก็คือคุณสุขสมรวยแล้วคุณยานีก็มีปรากฏภาพร่วมกิจกรรมกับคุณสุขสมรวยอย่างต่อเนื่องนะครับมีภาพไปช่วยหาเสียงกันและมีภาพร่วมกิจกรรมร่วมกันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนในเครือข่ายของคุณสุขสมรวยนะครับดังนั้นเราทวนข้อเท็จจริงก่อนนะครับคุณยานีที่เป็นเครือข่ายของคุณสุขสำรวยโอนเงินให้คุณกกต.ชื่อคุณสุรชัยที่รับผิดชอบสำนวนเกี่ยวกับข้อร้องเรียนการทุจริตเลือกตั้งของคุณสุขสำรวยเดี๋ยวก่อนนะผมขอถามแย้งนะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าไม่เป็นธรรมผมถามแย้งแล้วกันแล้วคุณรู้ได้เขาเป็นเครือข่ายโอเคคุณรู้ได้ไงว่าคุณยานีสีฟ้าเนี่ยเป็นเครือข่ายของคุณสุขสำรวยเอาแค่ไปจับอะไรจับแพะชนแกะเองหรือเปล่าเอาแค่ภาพเลยนี้ก็ได้ครับถ้าซูมเข้าไปนะครับเอาภาพตรงกลางก่อนด้านกลางซ้ายนะครับกลางซ้ายลงมานิดเดียวที่เป็นภาพเหมือนจับโอเคที่มี2ท่านใช่ไหมมีคุณสุขสำรวยแล้วก็คุณยานีอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับถ้าไปที่ภาพนั้นเนี่ยถูกถ่ายวันที่18พฤษภาปี67นะครับลงมานิดนึงครับเมื่อกี้นี่มีอยู่นี่ขอบคุณมากครับทีมงานที่น่ารักภาพนี้ถูกถ่ายในงานที่คุณสุขสำรวยจัดที่ทำการพรรคภูมิใจไทยจังหวัดอำนาจเจริญวันที่18พฤษภาคมปี67นะครับด้านซ้ายเนี่ยคือคุณยานีด้านขวาคือคุณสุขสำรวยนะครับดังนั้นก็ร่วมกิจกรรมกันนะครับผมเอาข้อเท็จจริงก่อนนะ1 วันหลังที่ภาพนี้ถูกถ่ายเนี่ยคุณยานีมีการโอนเงินให้คุณสุรชัย 20,000 บาทซึ่งเป็นการโอนเงินครั้งที่11หลังจากโอนมาแล้วประมาณ 300,000 กว่าบาท1 เดือนก่อนหน้านั้นนะครับและก็ผ่านไปอีก1 วันมาวันที่20พฤษภากกต.มีมติยกคำร้องข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตเลือกตั้งของคุณสุขสำรวยคือแค่ภาพนี้ผมว่าการอยู่ในความเป็นธรรมนะผมไม่ได้กลัวนะแต่การยืนอยู่ในภาพเดียวกันอาจารย์ก็บอกว่าคุณจะมาเหมาว่าเขาเป็นเครือข่ายเดียวกันได้อย่างไรไม่ได้คุณมาถูกไหมไม่ได้ไปภาพตัดไปครับมีภาพตัดไปอีกล่างซ้ายเอาแค่สไลด์เดียวนะครับล่างซ้ายเมื่อกี้ครับที่ขึ้นล่างซ้ายเลยทีมงานผมกำลังแบบหัวปั่นอยู่นะล่างซ้ายล่างกลางแป๊บหนึ่งนี่ล่างซ้ายอันนี้ผมดึงมาจากเพจที่ชื่อว่าเจ๊รวยของคนอำนาจนะครับถ้าลงมาล่างสุดนะครับโอเคไม่เป็นไรนี่อันนี้เนี่ยลงวันที่นะครับวันที่23นะครับผมอ่านไม่เห็น23เนาะ23มิถุนายนปี68
อันนี้ ล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้าย หลังจากที่คุณยานีถูกรับเลือกเป็นสบจแล้วนะครับก็มีโพสต์ของเพจเจ๊รวยของคนอำนาจนะครับบอกว่าได้มีการมอบหมายทีมงานนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสจยานีเนี่ยไปพบปะประชาชนแล้วก็มีการพกนะครับป้ายเห็นไหมครับเขียนว่าอะไรสเจ๊รวยแล้วต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่2ภาพนี้นะครับมีภาพไปหาเสียงด้วยกันตอนการเลือกตั้งสสปี66มีภาพไปหาเสียงด้วยกันตอนเลือกตั้งสจปี68นะครับแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันมาโดยตลอดแล้วตอนที่คุณยานีลงสมัครเป็นสบจตอนต้นปี68เนี่ยก็ลงในนามกลุ่มที่ชื่อว่าภูมิใจไทยอำนาจแล้วก็ใช้โลโก้สีน้ำเงินแล้วถ้าไปดูก็จะมีเครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่นที่มีความเชื่อมโยงนะครับกับพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นเพื่อเคลียร์ภาพนิดนึงนะครับซ้ายบนอาจารย์โก้คนนี้คือคุณยานีถูกไหมซ้ายบนที่ยกมือไหว้อย่างนี้ใช่ไหมกับป้ายภูมิใจไทยอำนาจพอภาพกลางลงมาที่มีวงกลมอันนี้ก็คือคุณยานีเช่นเดียวกันใช่ครับแล้วภาพล่างซ้ายที่มีวงกลมสีแดงก็คือคุณยานีเช่นเดียวกันถูกครับและเป็นแค่ 2-3 ภาพในจำนวนหลายภาพใช่ครับผมจะเดี๋ยวส่งให้ตามให้ทีมงานกันได้ครับแต่ว่าสรุปให้เห็นแบบนี้ก่อนว่าดังนั้นเนี่ยคำถามผมว่าสมมติคุณเชื่อคุณแสวงเราลองเชื่อคุณแสวงก่อนนะลองเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสสไม่เกี่ยวกับการเลือกสวเลยเนี่ยคำถามผมคือว่าการที่มีคนที่อยู่ใกล้ตัวเครือข่ายคุณสุขสำรวยโอนเงินให้เจ้าหน้าที่กกต.ที่รับผิดชอบคดีของคุณสุขสำรวยเนี่ยมันไม่เกิดคำถามครับว่าต้องไปสอบสวนคุณยานีแล้วก็ต้องไปสอบสวนคุณสุขสำรวยแต่ล่าสุดก่อนเข้ารายการกกต.บอกว่าคุณสุรชัยที่รับเงินเนี่ยผิดนะเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผิดแล้วก็เตรียมจะมีการฟันให้ไล่ออกจากคดีนี้ด้วยแต่ยังไม่ได้สอบสวนคุณยานียังไม่ได้สอบสวนคุณสุขสำรวยมันอธิบายไงครับผมอธิบายไงอาจารย์ก็เอาอย่างนี้การที่กกต.ออกมาชี้แจงแบบนี้ท่านโดยท่านเลขานะท่านแสวงบุญมีเนี่ยนะครับนะคือเหมือนแบบไม่ได้เกี่ยวกับสวนะแต่เหมือนคล้ายๆยอมรับคดีสสวิธีการสื่อสารแบบนี้อาจารย์มองเขาจุดประสงค์คืออะไรถ้าเรากลับไปเรื่องกำแพงผมจะพูดกำแพงทั้งวันโอเคกำแพงที่ทั้งสูงที่ทั้งหนานะครับคุณแสวงบุญมีก็เปรียบเสมือนพลทหารคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงตีนกำแพงแล้วก็มีดาบแล้วก็คอยฟาดฟันใครก็แล้วแต่ที่พยายามจะเอามาจะวิ่งหัวชนกำแพงทำลายกำแพงนี่ก็คุณแสวงบุญมีทำหน้าที่ของเขานั่นก็คือปกป้องกำแพงปกป้องกำแพงที่หัวกันมาอย่างที่ผมบอกทุกอย่างมันเป็นระบบมันไม่ใช่แค่คนหนึ่งมันไม่ใช่แค่คนกลุ่มหนึ่งมันเป็นระบบผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับขอนอกเรื่องนิดหนึ่งแค่ 2-3 วันที่ผ่านมามี3เรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องแรกก็คือนายทหารคนหนึ่งคลุ้มคลั่งอาละวาดบนสายการบินมาเลเซียนะครับสรุปตามรายงานข่าวบอกว่านายทหารคนนี้ติดยาเสพติดงอมแงมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรคำถามคือแล้วรับราชการตั้งนมนานได้ยังไงลาเที่ยวได้อีกคำตอบก็คือมีคนอุ้มชูมีคนอุปถัมภ์มีคนหัวไว้ให้เป็นพวกพ้องเดียวกันนั่นคือ1ตัวอย่างอีก1ตัวอย่างนะครับเมื่อเช้านี้เองดูข่าวมาอดีตนายกอบต.ศาลตัดสินติดคุก19 ปีทุจริตคอร์รัปชันรวมไปถึงเสาไฟกินรีถ้าทุกคนจำกันได้19 ปีออกจากคุกพ้นทุกเร็วเกินกำหนดใส่กำไร EM สรุปมานั่งเป็นโฆษกนายกอบต.คนปัจจุบันและประชุมอบต.ด้วยเป็นไปได้ยังไงก็เพราะระบบมันหัวกันมันพวกพ้องกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือข่าวเมื่อเช้านี้นี่เองจังหวัดพัทลุงตำรวจภูธรประชุมกันผ่านซูมมีการอบรมมีนายดาบคนหนึ่งนั่งประชุมผ่านซูมนี่แหละแต่ถอดเสื้อและก็สูบไอซ์ตรงนั้นคนหนึ่งเขาก็รายงานไปที่ผู้บังคับบัญชาแต่ผู้บังคับบัญชาทำยังไงไม่ทำอะไรเลยไม่แตะไม่ต้องเขาเลยต้องเอามาแฉที่สื่อทั้ง3ตัวอย่างนี้คืออะไรมันเป็นแบบนี้ได้เพราะว่ามันหัวกันมันพวกพ้องกันมันทำกันอย่างเป็นระบบเพราะฉะนั้นหัวสวมันเป็นแค่อีกตัวอย่างหนึ่งและคุณแสวงบุญมีนะครับก็เป็นเพียงแค่พลทหารที่ยืนอยู่ตีนกำแพงปกป้องกำแพงอันนี้ระบบนี้ไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าอย่ามองว่าหัวสวเป็นแค่หัวสวผมอยากให้มองว่าหัวสวคือระบบและระบอบที่ฉุดรั้งประเทศไทยไม่ให้พัฒนาผมพูดภาพรวมต่อก็ได้ครับ เดี๋ยวไม่กลับมาคดีนี้นะไม่ผมกำลังอับสอบอยู่ซึมซับในสิ่งที่อาจารย์พูดแล้วรู้สึกว่ามันหมดหวังทางในประเทศนี้ในบางเรื่องเนาะคือถ้าจะตั้งชื่อระบอบนี้เนี่ยความจริงผมอยากให้ชวนคิดย้อนไปไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับมันมีแชทไลน์ข้อความหนึ่งที่เป็นอธิบดีกรมการปกครองส่งข้อความไปหาคนที่เป็นปลัดจังหวัดณเวลานั้นก่อนการเลือกตั้งเลยใช้คำว่าอะไรครับช่วยน้ำเงินด้วยอันนี้แหละครับชื่อของระบอบนี้ครับระบอบช่วยน้ำเงินด้วยแล้วระบอบนี้จะสำเร็จ
ก็ต่อเมื่อเขาสามารถยึดกลุ่มวุฒิสภาได้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญ60เนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าสวเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะแต่มาจากระบบการเลือกกันเอง ครับ นะครับพอกลุ่มการเมืองหนึ่งสามารถไปแทรกแซงการได้มาซึ่งสว ครับ และสามารถควบคุมเสียงข้างมากของสวได้ สวเหล่านี้ก็จะเป็นคนชี้ขาดว่าใครจะไปนั่งเป็นกรรมการปปชใครจะไปนั่งเป็นกรรมการกกตใครจะไปนั่งเป็นกรรมการสตงนะครับแล้วก็เป็นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าตรวจสอบรัฐบาลเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติกลุ่มการเมืองสีใดสีหนึ่งสามารถแทรกแซงโกงการเลือกสวได้สำเร็จ ยึดกลุ่มวุฒิสภาได้ก็สามารถชี้ขาดและก็ยึดกลุ่มองค์กรอิสระได้ด้วยเช่นกันพอเป็นแบบนั้นมันก็เกิดปรากฏการณ์คั้วกันทั้งกระดานตามที่คุณวรนัยพูดถึงนะครับ คุณไอติม คุณมารายการผมนี่ก็หลายรอบนะครับ บางครั้งคุณก็ไม่ใส่ไทยบางครั้งคุณก็ใส่ไทยสีดำแต่วันนี้ผมอยากจะซูมไปที่ไทยสีของคุณเนี่ย ครับ ตกลงคุณยังไงฮะคุณใส่เป็นสัญลักษณ์อะไรโชว์อะไรหรือเปล่า วันนี้เขาเป็นสสสีน้ำเงิน ไม่รู้ วันนี้วันศุกร์ โอเคเดี๋ยวให้คุณได้อธิบายในประเด็นนี้แต่มีเรื่องราวสำคัญมากกว่านั้นก็คือคลิปเสียงคุณผู้ชม ที่เข้าใจว่าคุณเปิดใช่ไหมเป็นพฤติกรรมของผู้ร่วมขบวนการโกงสวที่คุณบอกเนี่ยแล้วแอบอ้างนะทำเพื่อข้างบน